เกิดเหตุพลุส่งสัญญาณระเบิดใส่พลทหารนะคะที่กำลังฝึกซ้อมที่บริเวณพื้นที่หลังค่ายกองพันทหารม้าที่ 15 อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะคะทำให้มีทหารจำนวนหลายนายนั้นได้รับบาดเจ็บค่ะเบื้องต้นทราบว่าได้รับบาดเจ็บ 20 นายเจ้าหน้าที่กู้ภัยและส่วนที่เกี่ยวข้องได้นำตัวผู้บาดเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลน่านจากการสอบถามจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลน่านนะคะทราบว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็มีทั้งพลทหารและครูฝึกจำนวนรวมทั้งหมด 20 นายด้วยกันโดยได้รับบาดเจ็บบริเวณร่างกายเป็นแผลผู้พองไฟไหม้เจ็บที่แขนขาเสื้อกางเกงถูกพลุไฟลุกลามไหม้จนขาดเป็นแผลแต่อาการเบื้องต้นยังไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสบางรายทำแผลและรักษาอาการเบื้องต้นที่โรงพยาบาลน่านผู้บาดเจ็บหลายรายได้ถูกนำตัวส่งไปพักฟื้นที่โรงพยาบาลค่ายสุริยพงศ์ต่อมาพันโทบัณฑิตชาวกันหาผู้บังคับการกองพันทหารม้าที่ 15 หรือม.1015 ชี้แจงว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นการฝึกทหารใหม่ครูฝึกได้มีการนำทหารใหม่กลุ่มดังกล่าวไปฝึกเดินทางไกลและก็เตรียมหุงหาอาหารในหลังค่ายม.1015 เมื่อทำการก่อกองไฟขึ้นได้เกิดมีการปะทุของพลุส่งสัญญาณซึ่งทราบว่าเป็นพลุส่องสว่างเก่าที่ถูกฝังดินและตกค้างภายในพื้นที่ฝึกซ้อมเมื่อมีการก่อกองไฟซึ่งมีความร้อนก็เลยเกิดการประทุขึ้นและมีประกายไฟจนทำให้มีครูฝึกแล้วก็พลทหารได้รับบาดเจ็บดังกล่าวค่ะ